สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้พามาชมตัวนี้ครับมารีวิวตัวนี้ Yamaha นะครับ PSR-E433 นะครับสภาพสวยๆเนียนๆนะครับตัวเครื่องไม่บอดไม่ช้ำนะครับหน้าจอนี่สว่างสดใสสวยงามนะครับให้ดูหน้าจอนะครับนี่นะครับเนาะแน่นอนว่ารุ่นนี้สามารถที่จะลงจังหวะไทยได้นะครับเล่นได้ต่อเนื่องเลย5จังหวะนะครับโดยไม่ต้องมีการหยุดจังหวะเพื่อโหลดนะครับเนาะดูฝั่งนี้ครับโอ้เครื่องสวยมากๆครับเครื่องนี้มีลำโพงในตัวนะครับหม้อแปลงจะเป็นตัวนี้นะครับตัวเครื่องนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับเนาะเครื่องสภาพค่อนข้างสวยมากๆนะครับจังหวะไทยและเสียงปรับแต่งเนี่ยผมลงไว้ให้หมดแล้วนะครับนี่นะครับเนาะแล้วก็ลงไว้ในเครื่องเนี่ยมี25จังหวะนะครับรุ่นนี้เหมาะกับใครผมมองว่าเหมาะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาคีย์บอร์ดมีลำโพงในตัวนะครับไม่ต้องซื้อแอมป์เพิ่มนะครับเนาะสามารถที่จะเล่นจังหวะไทยได้นะครับในขณะเดียวกันนะครับแน่นอนว่าจังหวะเดิมโรงงานก็ยังอยู่นะครับเสียงเดิมโรงงานก็มีนะครับต่อคาราโอเกะได้นะครับโอ้เหมาะมากๆสำหรับทั้งมือใหม่แล้วก็มือสมัครเล่นอย่างผมนะครับเนาะเอาไว้ออกงานแห่ก็ได้นะครับรถแห่เล็กๆเนี่ยไปได้เลยนะครับสามารถที่จะเปิดเล่นจังหวะจากตัวเครื่องหรือว่าตีกลองยาวกลองสดก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาทดลองฟังเสียงและจังหวะกันนะครับเป็นแนวทางนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ